สื่อเกาหลีเหนือเผยแพร่คลิปแห่งความภาคภูมิใจเมื่อทีมฟุตบอลหญิงชุด U17 ของเกาหลีเหนือเดินทางกลับถึงกรุงเปียงยางไปที่เรียบร้อยในวันนี้หลังจากทีมชาติเกาหลีเหนือคว้าชัยชนะในแมตช์การแข่งขัน 2025 FIFA U17 World Cup ที่โมร็อกโกได้สำเร็จทันทีที่เครื่องบินของสายการบินแอร์โคเรยอที่บรรทุกเหล่านักเตะหญิงแลนดิ้งถึงกรุงเปียงยางก็มีบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงเกาหลีเหนือที่รวมถึงคิมอิลกุกรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาเกาหลีเหนือมารอต้อนรับพร้อมกับครอบครัวและแฟนคลับของทีมฟุตบอลหญิงที่พากันสวมใส่ชุดฮันบกตามแบบดั้งเดิมมาพร้อมด้วยช่อดอกไม้รับนักกีฬาที่เป็นความภาคภูมิใจของชาติถึงบริเวณรันเวย์ของสนามบินยูจงฮยางนักเตะหญิงชาวเกาหลีเหนือผู้ได้รับรางวัลลูกบอลทองคำในแมตช์การแข่งขันนี้กล่าวกับสื่อท้องถิ่นว่าพวกเธอแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำและตั้งใจจะฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้นเพื่อให้ถ้วยเวิลด์คัพนี้อยู่กับประเทศเกาหลีเหนือไปตลอดกาล응당해야 할 일을 한 우리들을 이렇게 환대해주는 저의 인민들과 부모님 사랑하는 부모님들을 만나니 정말 눈물이 나옵니다. 앞으로 훈련을 더 잘해서 월드컵을 영원한 조선의 월드컵으로 만드는데 이바지하겠다는 것을 굳게 결의합니다. 아버지 원신 기쁨을 누리는 거 이게 고서 우리 모두의 바라는 서원이고 그래서 그 서원을 위해서 정양이도 아마 힘껏 달리라고 저도 믿고 싶습니다. 딸 자식을. ทั้งนี้ทีมชาติเกาหลีเหนือเอาชนะเนเธอร์แลนด์3-0ในรอบชิงชนะเลิศ U17 Women's World Cup ซึ่งเกาหลีเหนือคว้าแชมป์ติดต่อกันเป็นสมัยที่2และเป็นแชมป์สมัยที่4ของทีมด้วย